เช้าตอนเย็นเมื่อวานนี้เธอย้อนคิดถึงเรื่องราวตอนเย็นเมื่อวานนี้เธอย้อนคิดถึงเรื่องราวตอนเย็นเมื่อวานนี้เป็ดน้อยถูกแม่ทำโทษแม่ไม่ฟังคำอธิบายของเป็ดน้อยเลยเป็ดน้อยจึงเสียใจและน้อยใจแม่หนักหนาแม่ไม่รู้หรอกว่าเจ้าเป็ดเกเรตัวนั้นร้ายกาจกับเป็ดน้อยอย่างไรแม้แต่เวลาที่เป็ดน้อยเดินผ่านเจ้าเป็ดเกเรก็ยังพาเพื่อนๆโห่ฮาบางครั้งก็ปาก้อนหินใส่ถ้าเผลอก็จะเอาก้อนหินมาใส่ในกระเป๋าหรือแม้แต่เอาสมุดไปซ่อนก็มีเหตุการณ์เมื่อวานนี้เป็ดน้อยไม่มีวันลืมเป็ดน้อยกำลังจะนำงานไปส่งคุณครูเจ้าเป็ดเกเรแกล้งยื่นขาออกมาขวางทำให้เธอหกล้มเพื่อนต่างพากันหัวเราะเธอทั้งเจ็บทั้งอายเป็ดน้อยจึงเอาสมุดในมือฟาดหัวเจ้าเป็ดเกเรเต็มแรงทำให้เป็ดน้อยจึงเอาสมุดในมืออะไรนะในมือฟาดหัวเจ้าเป็ดน้อยเต็มแรงไอ้เจ้าฟาดหัวเจ้าเป็ดเกเรเต็มแรงฟาดหัวเจ้าเป็ดเกเรเต็มแรงด้วยความโมโหจนเจ้าเป็ดเกเรเซถลาไปถูกเหลี่ยมโต๊ะจนเจ้าเป็ดเกเร
หัวปูดหัวปูดเป็นลูกมะนาวขึ้นมาหัวปูดเป็นลูกมะนาวขึ้นมาจบแล้วก็อันต่อไปคุณครูใหญ่เรียกแม่เป็ดน้อยไปที่โรงเรียนพอกลับมาถึงบ้านแม่ก็เรียกเป็ดน้อยไปซักถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นน้อยอธิบายให้แม่ฟังเด็กน้อยอธิบายให้แม่ฟังแต่ในที่สุดแม่ก็ยังยืนยันว่าเป็ดน้อยผิดและลงโทษเป็ดน้อยจนได้และลงโทษเป็ดน้อยจนได้เช้ามืดวันนี้เป็ดน้อยจึงเดินออกมาจากบ้านตั้งแต่ยังไม่มีใครตื่นกำลังสมาธิมากกำลังสันมากเช้ามืดวันนี้เป็ดน้อยจึงเดินออกจากบ้านตั้งแต่ยังไม่มีใครตื่นพ่อทำไมอ่านยาวๆลองยาวๆดูได้หรือเปล่าก็อยากจะให้รู้ก็ได้หรือเปล่าก็หนูจะไม่ได้นี่พ่ออ่านยาวลองดูลองดูเขาจะไม่ได้จากคำแรกเปล่าเช้ามืดวันนี้เช้ามืดวันนี้เป็ดน้อยจึงเดินออกมาจากบ้านเป็ดน้อยเฮ้ยเป็ดน้อยจึงเดินออกตั้งแต่ยังไม่มีจากบ้านตั้งแต่ไม่ยังไม่ยังตั้งแต่ยังไม่มีใครตื่นยังไม่มีใครตื่นเป็ดน้อยไม่อยากอยู่บ้านเป็ดน้อยไม่อยากอยู่บ้านไม่อยากพบแม่ไม่อยากพบแม่แม่คงไม่รักเราแล้วแม่คงไม่รักเราแล้วเป็ดน้อยคิดเป็ดน้อยคิดเป็ดน้อยเดินลัดเลาะไปตามชายทุ่งเป็ดน้อยแม่กระดุมมาไปตามชายทุ่งลัดเลาะไปยังไปตามชายทุ่งครับลัดเลาะไปตามชายทุ่งพบแม่วัวกำลังให้นมลูกน้อยพบแม่วัวกำลังให้นมลูกน้อยสวัสดีจ้าเป็ดน้อยสวัสดีจ้าเป็ดน้อยสวัสดีจ้าเป็ดน้อยจะเดินไปไหนจ้ะจะเดินไปไหนจ้ะแม่วัวทักขึ้นแม่วัวทักขึ้นสวัสดีจ้าป้าวัวสวัสดีจ้าป้าวัวเป็ดน้อยตอบเบาๆเป็ดน้อยตอบเบาๆแล้วเอ่ยถามแม่วัวว่าป้าวัวจ๋าป้าวัวจ๋าป้าวัวรักลูกมากไหมจ๊ะป้าวัวรักลูกมากไหมจ๊ะรักสิจ๊ะรักสิจ๊ะแม่ทุกคนแม่ทุกคนรักลูกของตนเองทั้งนั้นแหละรักลูกของตนเองทั้งนั้นแหละแม่วัวตอบพลางใช้หางโบกไล่แมลงให้ลูกน้อยแม่วัวบอกแม่วัวตอบทางใช้หางโบกยุงไล่โบกไล่แมลงให้ลูกน้อยโบกไล่แมลงให้ลูกน้อยหนูใส่กระดุมไปแล้วใส่กระดุมไปแล้ว
เป็ดน้อยเดินต่อไปจนพบแม่แมวที่กำลังเล่นลูกบอลกับลูกลูกที่กำลังเล่นลูกบอลกับลูกลูกอย่างสนุกสนานอย่างสนุกสนานเป็ดน้อยจะไปไหนจ๊ะเป็ดน้อยไปไหนจ๊ะมาเล่นลูกบอลกับพวกเราไหมมาเล่นลูกบอลแม่แมวชวนแม่แมวชวนไม่หรอกค่ะขอบคุณมากไม่หรอกค่ะขอบคุณมากเออน้องเสียงมันได้เป็ดน้อยตอบเป็ดน้อยตอบแล้วเอ่ยถามแม่แมวว่าแล้วเอ่ยถามแม่แมวว่าพอพอสายเด็กเดียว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 แล้วมีว่าสายเด็กนี้เนี่ยเออป้าแมวจ๋าป้าแมวจ๋าป้าแมวรักลูกมากไหมจ๊ะป้าแมวรักลูกมากไหมจ๊ะรักสิจ๊ะรักสิจ๊ะแม่ทุกคนย่อมรักลูกของตนเองทั้งนั้นแหละแม่ทุกคนย่อมรักลูกของตนเองทั้งนั้นแม่แมวต่อพลางโยนลูกบอลให้ลูกๆเล่นต่อไปพลางโยนลูกบอลให้ลูกๆเล่นต่อไปเป็ดน้อยเดินเรียงมาที่ทุ่งกว้างเป็ดน้อยเดินเรียงมาที่ทุ่งกว้างพบแม่ไก่กำลังสอนวิธีคุยเขี่ยหาอาหารกำลังสอนวิธีคุยเขี่ยหาให้กับลูกลูกของตนให้กับลูกลูกของตนแม่ไก่ส่งเสียงเรียกลูกแม่ไก่ส่งเสียงเรียกลูกกุ๊กกุ๊กกุ๊กหนูน้อยๆของแม่หนูน้อยๆของแม่มาหาทางนี้เร็วมาหาทางนี้เร็วมีเมล็ดข้าวเยอะแยะเลยมีเมล็ดข้าวเยอะแยะเลยลูกไก่ต่างร้องเจ็บเจ็บลูกไก่ต่างร้องเจ็บเจ็บขานรับขานรับวิ่งตามเสียงแม่ไก่มาเป็นพรวนวิ่งตามเสียงแม่ไก่มาเป็นพรวนลูกไก่หัดคุ้ยเขี่ยตามที่แม่สอนลูกไก่หัดคุ้ยเขี่ยอาหารตามที่แม่สอนอย่างคล่องแคล่วอย่างคล่องแคล่วแม่ไก่ชมลูกๆว่าแม่ไก่ชมลูกๆว่าเก่งจังลูกรักเก่งจังลูกแม่เก่งจังลูกแม่ดูลูกฟูนั่นเป็ดน้อยนี่นานั่นเป็ดน้อยนี่นามาตั้งแต่เมื่อไหร่มาตั้งแต่เมื่อไหร่กินอาหารด้วยกันไหมจ๊ะกินอาหารด้วยกันไหมจ๊ะแม่ไก่ชวนแม่ไก่เป็ดน้อยสายหน้าเป็ดน้อยสายหน้าแล้วถามแม่ไก่ว่าแม่แล้วถามแม่ไก่ว่าแม่ไก่รักลูกมากไหมจ๊ะแม่ไก่รักลูกมากไหมจ๊ะรักสิจ๊ะรักสิจ๊ะแม่ทุกคนรักลูกของตนเองทั้งนั้นแหละแม่ทุกคนย่อมรักลูกของตนเองทั้งนั้นแหละแม่ทุกคนรักลูกของตนแม่ไก่ตอบแล้วเดินนำหน้าแม่ไก่ตอบแล้วเดินนำหน้าลูกน้อยไปหาอาหารกินต่อไปลูกน้อยไปหาอาหารกินต่อไป
เป็ดน้อยยืนดูจนลับตาเป็ดน้อยยืนดูจนลับตาสายมากแล้วสายมากแล้วเป็ดน้อยเริ่มหิวเป็ดน้อยเริ่มหิวป่านนี้แม่จะรู้ไหมนะป่านนี้แม่จะรู้ไหมนะว่าเป็ดน้อยแอบหนีออกมาว่าเป็ดน้อยแอบหนีออกมาแม่จะตามหาเป็ดน้อยไหมแม่จะตามหาเป็ดน้อยไหมคงไม่หรอกคงไม่หรอกเพราะแม่ไม่รักเราเพราะแม่ไม่รักเราแล้วนี่แล้วนี่แต่ทำไมใครใครก็พากันบอกว่าก็พากันบอกว่าแม่ทุกคนแม่ทุกคนก็รักลูกของตนทั้งนั้นล่ะก็รักลูกของตนทั้งนั้นแหละเป็ดน้อยลำพึงกับตัวเองเป็ดน้อยลำพึงกับตัวเองพลางสุดตัวลงนั่ง